เอาให้ก่อนก็ได้ หมดดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเรื่องคืนก็ได้ ฮะปริ้นได้ไหมเจ๊วันนี้พี่อยากบอกน้องว่าพี่เจออะไร เจออะไร ปกติก็โหลดว่าตกลงเงียบไปมันใครล่ะเมื่อวานเหรอนี่วะพี่รู้กันไปทีหนึ่งพี่บอกอ๋อนี่กัญชาเนี่ยก็โอ้ยไอ้อ้วนแล้วมึงรู้จักด้วยเหรอกูไม่ได้โง่เนาะกูกินมาหมดแล้วชีวิตกูอ่ะ คุยก็กินอ่ะ แล้ววันนี้เขาเลยเอามาฝากค่ะเขาให้ผู้บ่าวเอามาให้ค่ะ หรอ พี่ไม่อยากดูนะ นี่ไงสายสีบ่เป็นอันนี้บักมา พี่กลับแล้วพี่ไม่กินมันอ้วน กินเดี๋ยวจะซื้อกิน ไม่เอามันอ้วนนี่ไง ไปตบเลย ชวนไปอีกแล้วชวนพี่มาเองอ๋อแล้วก็มันเป็นอะไรพี่กลับอ่ะ